วัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ตำสมตะเสาเลยมื้อนี้ลูกค้ามาสั่งตะเสาเลยมื้อนี้มีตำไทยกับตำทะเลลาวอันนี้คือตำทะเลนะพี่น้องเนาะตำทะเลลาวบักกอกเขาก็มีได้พี่น้องบักกอกเพื่อนบักกอกอันนี้ตำยังไม่ค่ะตำไทยดีเริ่มปิดไฟสุกแล้วพี่น้องสุกแล้วนี่ตำยังไงค่ะตำทะเลลาวใส่พริกจักหน่อยก็ดู20 หน่วยมีเบิดทุกตำนี่พี่น้องตำซีหอยก็มี ตำยังบ่ตำซีหอยหอมน้ำปลาแดกหอมไปจะแซ่บคนนั้นนี่ยังใส่ผงรสยังใส่แล้วคือแซ่บบ่
หอมมันจะแสบแท้ เครื่องทะเลลงไปเผ็ดแน่นอน 50 บาทอันนี้ นี่ตำทะเล50 บาท ไม่หาถ่ายรูปเนาะ ใช่ที่ไหน รูปสวยเอาส่งเอา ในตายาเป็นสุดยอดมันมีบอลถ่ายรูปซ้ำจะออกมาเล่นเสร็จแล้วเด้อพี่น้องเสร็จแล้ว หอม หอมมันจะแสบจักบาทไหมค่ะ อันนี้ค่ะรีบอันนี้30 80 บาทพร้อมส่งลูกค้าได้อพี่น้องเด้อลูกค้าสั่งไว้เดี๋ยวเขาสิมาเอา80 บาท